วันนี้เราจะไปเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันที่แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะมีอายุราว 3,000 ปีเป็นที่รู้จักกันเพราะว่ามีนักค้าของเก่าลักลอบนำโบราณวัตถุในบริเวณหมู่บ้านนำไปขายทางกรมศิลปากรจึงได้ดำเนินคดีจับกุมพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ในปีพ.ศ. 2526 และพบว่าแหล่งโบราณคดีแห่งนี้มีขนาดใหญ่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ1 ชั้นมีลำธารปราสาทไหลผ่านด้านเหนือมีมนุษย์มาตั้งชุมชนครั้งแรกราว 3,000 ปีมาแล้วรู้จักการเพาะปลูกข้าวการเลี้ยงสัตว์และมีการใช้สำริดบ้างแต่ไม่แพร่หลายนักทำภาชนะดินเผาทรงปากแต่สีแดงขัดมันและมีการนำภาชนะดังกล่าวเนี่ยฝังรวมกับศพไปด้วยนะฮะต่อมาในราว 2,200 ปีเกิดความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่สูงขึ้นโดยผลิตภาชนะดินเผาแบบพิมายดำขึ้นแทนอาคารพิพิธภัณฑ์บ้านปราสาทเป็นเรือนไทยการจัดแสดงมี2 ชั้นนะฮะชั้นบนเป็นห้องประวัติศาสตร์บ้านปราสาทห้องแสดงเครื่องใช้ประจำวันชั้นล่างเป็นห้องจัดแสดงการจำลองหลุมการขุดค้นและในตู้กระจกมีการจัดแสดงภาชนะดินเผาเครื่องประดับต่างๆที่มีการฝังไว้กับโครงกระดูกนะมีการนำเหล็กนำสำริดหินสีต่างๆเช่นหินคาร์เนเลียนหินอะเกตมาทำเครื่องประดับจนราวพุทธศตวรรษที่ 16 จึงเริ่มรับวัฒนธรรมทราวดีและขอมเข้ามาแต่เป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะก่อนที่ชุมชนแห่งนี้จะสิ้นสุดลงไปแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปราสาทใต้ตำบลธารปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะฮะบ้านปราสาทเนี่ยนับว่าเป็นแหล่งโบราณคดีแห่งที่2ต่อจากบ้านเชียงที่ได้จัดทำในลักษณะพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งจากหลักฐานที่ค้นพบสันนิษฐานว่ามีชุมชนอาศัยอยู่ในบริเวณนี้มาตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์จนถึงสมัยประวัติศาสตร์มีหลักฐานของกลุ่มวัฒนธรรมแบบทรวดีและแบบขอมโบราณช่วงระหว่าง 1,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้วนะฮะหลุมขุดค้นที่ตกแต่งและเปิดให้ชมเนี่ยมีทั้งหมด3แห่งคือหลุมขุดค้นที่1หลุมขุดค้นที่2หลุมขุดค้นที่3นะฮะและพบโครงกระดูกสมัยก่อนประวัติศาสตร์ราว 59 โครงสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวสัมผัสแหล่งโบราณคดีอย่างใกล้ชิดนะฮะที่บ้านปราสาทเนี้ยมีโฮมสเตย์พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวกับทุกคนเลยนะกินแบบชาวบ้านอยู่แบบชาวบ้านเรียนรู้วิถีคนในท้องถิ่นนักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรมีประวัติศาสตร์ยาวนานแค่ไหนหลุมขุดค้นที่1 2 3อยู่ตำแหน่งใดของหมู่บ้านการขุดค้นทางโบราณคดีเขาทำกันอย่างไรชุมชนบ้านเรือนวิถีชีวิตในอดีตเป็นอย่างไรการเดินเข้ามายังอาคารพิพิธภัณฑ์บ้านปราสาทที่ตั้งอยู่กลางระหว่างทางแยกของถนนในหมู่บ้านสามารถอธิบายและให้คำตอบเหล่านี้กับคุณได้นะแล้วจากนั้นเราก็จะไปสัมผัสในสถานที่จริงกันไปกันเลยสำหรับหลุมขุดค้นที่1เนี่ยนะเพื่อนๆสามารถเดินข้ามถนนไปได้เลยนะฮะระยะทางก็ประมาณ10 เมตรเท่านั้นเองนะฮะจะมีป้ายชี้ทางบอกตลอดเส้นทางเลยนะฮะหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะฮะหลุมขุดค้นที่1เนี่ยมีโครงกระดูกฝังอยู่ในชั้นดินในแต่ละสมัยนะฮะแต่ละยุคมีลักษณะการฝังที่ต่างกันไปยุค 3,000 ปีเนี่ยอยู่ในชั้นดินระดับล่างสุดลึกลงไปประมาณ 5.5 เมตรโครงกระดูกจะหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ยุค 2,500 ปีเนี่ยจะหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกยุค 2,000 ปีเนี่ยหันศีรษะไปทางทิศใต้แต่คติในการฝังจะคล้ายกันคือจะนำเครื่องประดับเช่นกำไลเปลือกหอยลูกปัดแหวนสำริดกำไลสำริดเครื่องประดับศีรษะทำด้วยสำริดและภาชนะของผู้ตายฝังร่วมไปด้วยกับผู้ตายในช่วง3ระยะเนี้ยนะช่วง3ระยะแรกเนี่ยเป็นภาชนะดินเผาเคลือบน้ำเดินสีแดงแบบลายเชือกทาบลักษณะของภาชนะเป็นแบบคอแคบปากบานแต่บางใบมีทรงสูงบางชิ้นมีลักษณะเป็นทรงกลมสั้นต่อมาในยุค 1,500 ปีนะลักษณะของภาชนะเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแบบพิมายดำคือมีสีดำผิวขัดมันเนื้อหยาบบาง
ต่อไปเราจะไปหลุมขุดค้นที่2กันนะฮะเดินทางไปตามเส้นทางประมาณ450เมตรนะฮะหลุมขุดค้นที่2เนี่ยในดินชั้นบนเนี่ยพบร่องรอยของศาสนสถานในพุทธศตวรรษที่13ถึง16เรียกกันว่ากู่ทานปราสาทและพบเสียรพระพุทธรูปในสมัยเดียวกันด้วยนะเป็นศิลปะแบบธรวดีแบบท้องถิ่นนอกจากนี้ยังพบรูปปั้นดินเผาผู้หญิงครึ่งตัวเอามือกุมท้องลักษณะคล้ายตั้งครรภ์และชิ้นส่วนลายปูนปั้นประดับปราสาทด้วยนะฮะและพบโครงกระดูกเพียง1โครงเท่านั้นเองนะฮะต่อไปเราจะไปหลุมขุดค้นที่3กันต่อไปเลยนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากหลุมที่2เพียง200เมตรเท่านั้นเองนะฮะหลุมขุดค้นที่3เนี่ยได้แสดงให้เห็นพิธีกรรมในการทำศพเมื่อหลายพันปีมาแล้วนะฮะพิธีกรรมในการฝังศพของหลุมขุดค้นที่3เนี่ยแบ่งออกเป็น2ระยะแต่เนื่องจากโครงกระดูกที่พบในระยะที่2เนี่ยมีจำนวนน้อยจึงขอเล่าแต่พิธีกรรมในการฝังศพในระยะแรกเท่านั้นนะฮะซึ่งมีอายุร่วมสมัยกับหลุมฝังศพระยะแรกของหลุมขุดค้นที่1คือประมาณ 3,000 ถึง 2,500 ปีมาแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าพิธีกรรมในการฝังศพค่อนข้างจะแตกต่างกันคือศพจะถูกฝังนอนหงายหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกขณะที่หลุมขุดค้นที่1เนี่ยมีการฝังศพและหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แขนแนบลำตัวส่วนใหญ่ขาเหยียดตรงนะฮะยกเว้นศพเด็ก3โครงที่ขาแบะออกเล็กน้อยนะฮะและเกือบทุกโครงมีกระโหลกศีรษะมีรอยแตกนะมีอยู่โครงหนึ่งไม่มีกระโหลกศีรษะภาชนะดินเผาที่ฝังร่วมกับศพเนี่ยมีทั้งแบบภาชนะดินเผาทรงปากแต่และภาชนะดินเผาทรงกลมนะฮะมีการตกแต่งผิวเคลือบน้ำดินสีแดงขัดมันบางใบมีลายเชือกทาบนะฮะแต่ภาชนะดินเผาทั้งหมดเนี่ยจะถูกทุบแตกและฝังวางในลักษณะคลุมทับศพนะโดยเฉพาะส่วนล่างของลำตัวลงไปสำหรับบริเวณเหนือศีรษะมีการวางภาชนะดินเผาทุบแตกบ้างเช่นสำหรับบริเวณเหนือศีรษะมีการวางภาชนะดินเผาทุบแตกบ้างเช่นกันนะแต่ไม่มากนักและบางศพมีภาชนะดินเผาทุบแตกรองใต้กระดูกเชิงกรานด้วยนะแตกต่างกับหลุมขุดค้นที่1คือภาชนะดินเผาเนี่ยมีการฝังร่วมกับศพในหลุมขุดค้นที่1เนี่ยจะเป็นภาชนะดินเผาแบบสมบูรณ์วางไว้บริเวณเหนือศีรษะและปลายเท้าของศพด้วยนอกจากภาชนะดินเผาทุบแตกแล้วยังมีสิ่งของที่ฝังร่วมกับศพอย่างอื่นอีกด้วยนะฮะเช่นกระดูกนิ้วหมูวางอยู่บริเวณข้างกะโหลกศีรษะข้างซ้ายหรือขวาหรือทั้งสองข้างนะฮะมีเปลือกหอยกาบวางบริเวณเหนือศีรษะหรือลำตัวลักษณะที่กล่าวมาเนี้ยไม่พบในหลุมขุดค้นที่1นะครับอีกทั้งมีแวร์ดินเผาเคลือบน้ำดินสีแดงหรือแวร์ดินเผาสีดำฝังร่วมกับศพด้วยนะฮะในส่วนของเครื่องประดับกับพบว่ามีเพียงศพเดียวเท่านั้นคือโครงกระดูกหมายเลข6ที่ใส่เครื่องประดับเป็นกำไลสำริดที่แขนทั้งสองข้างนะฮะและมีกำไลเปลือกหอยที่แขนขวานอกจากนั้นในโครงกระดูกอื่นๆเนี่ยไม่พบเครื่องประดับแต่อย่างใดขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ